วัสดีครับมาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ปอมเตรียมแบบพับเครื่องบินนะครับเอาไว้แต่เป็นเครื่องบินที่น้องๆไม่เคยพับแน่นอนเลยนะครับเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เอาละเรามาเริ่มกันเลยพับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้แหวกซองกดลงกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมพลิกกลับด้านนะครับแล้วก็พลิกเจ้าสี่เหลี่ยมนี้ไปอีกฝั่งนึงก่อนนะครับก่อนที่เราจะแหวกซองนะครับเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะครับที่ซ้อนกันอยู่2ด้านคราวนี้นะครับเราจะพับมุมสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยไปฝั่งเดียวกันนะครับทบเข้าหากันนี่แบบนี้แล้วก็พับปีกเครื่องบินนะครับโดยการหยิบเอามุมเนี่ยนะครับ2มุมพับกลับมาเป็นปีกเครื่องบินนี่ก็คือปีกทางฝั่งซ้ายนะครับเราก็พลิกกลับอีกด้านนึงไปทำปีกทางฝั่งขวาปีกทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปีกซ้อนกัน2ชั้นเหมือนกันนะครับพอเรากางออกมาปุ๊บก็จะได้เป็นรูปเหมือนเครื่องบินทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากเรามีปีกถึง2ชั้นนะครับเราสามารถพับปีกชั้นที่อยู่ด้านบนเนี่ยขึ้นมาเล็กน้อยนะครับให้กลายเป็นหางเครื่องบินตั้งขึ้นได้แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับพับปีกชั้นบนที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยขึ้นมาแบบนี้ก็จะทำให้เราได้เครื่องบินรบนะครับเอาละวันนี้ต้องถูกใจน้องๆผู้ชายอย่างแน่นอนแต่ว่าเวลาของช่วงกระดาษพับรับอาเซียนก็ได้หมดลงอีกแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ